ในส่วนของคลิปนี้นะคะจะเรียนในส่วนของไหลนะคะของไหลในที่นี้หมายถึงอะไรลูกของไหลในที่นี้หมายถึงสถานะนะคะของสสารนะคะที่มันสามารถไหลหรือว่า flow ได้ของไหลในที่นี้จะต้องมี2ตัวนะจ๊ะจะต้องอยู่ในรูปของตัวแรกคือของเหลวนะคะและอีก1ตัวที่จะถูกละเลยบ่อยๆไม่ค่อยพูดถึงก็คือแก๊สลูกแก๊สเช่นอากาศเป็นต้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นของไหลเหมือนกันเพราะฉะนั้นสมการของเขานะสมการของเขาก็จะใช้ได้นะคะเหมือนกับในกรณีที่เป็นของเหลวนั่นแหละโอเคเปล่าอย่าลืมนะบทนี้ของไหล2ส่วนนะจ๊ะส่วนแรกก็คือของเหลวส่วนที่2ก็คือแก๊สโอเคนะจ๊ะคราวนี้ในส่วนของเอกสารของเราเริ่มเลยนะคะเอกสารของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะเอกสารของเราในเรื่องบทของอันนี้เราจะมาเรียนในส่วนของความดันนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้นะคะในส่วนของความดันการตัวถัดมามีอะไรอีกแรงต่างๆในของไหลคำว่าแรงต่างๆในของไหลตรงนี้มีอะไรบ้างมันจะมีตั้งแต่อะไรลูกแรงลอยตัวนะคะมีอะไรอีกที่เกี่ยวกับของไหลนะคะนอกจากแรงลอยตัวแล้วก็จะมีแรงที่เราเจอนะคะมาบ้างปรับไปก็คือแรงตึงผิวหรือ F แกมมาแล้วตัวสุดท้ายก็คือแรงที่เรียกว่าแรงมือหรือ F นิวบางคนเรียกตัวนี้ว่านิวนะคะบางคนเรียกว่าคีตาหรือกีตาคุณจะเรียกว่านิวนะจ๊ะไอ้นี่แรงลอยตัวไอ้นี่เป็นของตึงผิวแล้วตัวสุดท้ายเป็นแรงหนืดนะจ๊ะแล้วก็ตัวถัดมาก็คือความสัมพันธ์ที่โยงไปหากฎของนิวตันกฎของนิวตันก็คือซิกมา F เท่ากับ ma โอเคเป้ากฎของนิวตันคือซิกมา F เท่ากับ ma นะคะเดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกันว่าอ้าวแล้วมันจะไปสัมพันธ์กับตัวอื่นยังไงนะจ๊ะตัวแรกลูกความดันของเหลวความดันของเหลวเรามารู้จักคำแรกก่อนคำแรกคือคำว่าความดันความดันคืออะไรลูกความดันก็คือ pressure หรือตัว p นะคะความดันเอาความดันก่อนความดันมันคืออะไรลูกเอาภาษาปกติก่อนความดันมันคือแรงที่ตกลงบน1หน่วยของพื้นที่นะคะพอเราเอาค่าของความดันมาไว้ในของเหลวเช่นมีภาชนะตัวหนึ่งมีพื้นที่หน้าปัดของภาชนะเป็น A แบบนี้นะแต่ข้างในเนี่ยมีของเหลวอยู่แค่นี้โอเคไหมลูกเราจะสนใจนะคะความดันที่ก้นภาชนะจากนะคะของเหลวที่มีระดับความสูงจากก้นภาชนะเป็น H เพราะคุณรู้คืออะไรลูกความดันมันคือแรงต่อ1หน่วยของพื้นที่เพราะฉะนั้น P มันคือ F ส่วน A F ในที่นี้จะหมายถึงอะไรลูก M ของเหลวที่กดทับอยู่หรือจะเป็นตัวเราก็ได้ที่มีอากาศอยู่ข้างบนใช้ได้เหมือนกันนะแต่ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น M ของอากาศนะลูกคูณกับ J ส่วนด้วยคูณกับ G นะคะส่วนด้วยพื้นที่ปรากฏว่า M เนี่ยเรามาทวนความรู้กันนิดหนึ่งความหนาแน่นหรือ density มันคืออะไรลูกตอนม.ต้นใช้ตัว D ตอนม.ปลายเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวโลคล้ายๆตัว P นะคะเป็นตัวเขียนโลมีค่าเท่ากับเราเอามวลส่วนด้วยปริมาตรมวลก็คือกิโลกรัมปริมาตรเป็นลูกบาศก์เมตรแบบนี้เพราะฉะนั้นหมายความว่าไงถ้าเราตั้งจาก M มันก็จะกลายเป็นตรงนี้ลูก P ก็จะกลายเป็นแตก M เป็นโลของเหลวถูกไหมคูณกับ V คูณกับ G แล้วก็ส่วนด้วย A ปรากฏว่าถ้าเราจำได้วิธีการหาค่าของโวลุ่มหรือปริมาตรโวลุ่มหาได้จากอะไรลูกเอาพื้นที่หน้าตัดคูณกับความยาวนะคะเช่นพื้นที่ของตรงนี้มันก็จะเป็นรูปทรงกระบอกถูกปะวิธีการหาปริมาตรสีแดงตรงนี้หาจากอะไรลูกหาจากเอาพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ก็คือ A คูณกับความสูง h ปรากฏว่าพอเราแตกสมการมันก็จะกลายเป็นอะไรคะมันก็จะกลายเป็นโลคูณกับ A h คูณกับ g ส่วนด้วย A นั่นหมายความว่าเวลาเราพิจารณาค่าความดันของเหลวมันก็เลยได้เป็น P คูณกับโลแล้วก็คูณกับ G คูณกับ H โอเคไหมครูสลับที่สมการนิดหน่อยปรากฏว่าตรงนี้มันจะกลายเป็นอะไรลูกโลของไหลนะจ๊ะซึ่งของไหลที่เราจะต้องรู้มีอะไรบ้างนะอีกรอบมันก็จะมีของเหลวกับมีแก๊สนะคะแต่ที่เราเป็นที่นิยมแล้วก็เจอกันบ่อยๆก็คือความดันของเหลวทันนะลูกคราวนี้วิธีการทบทวนสมการหลักของเราตอนนี้ใช้อะไรก็พอลูกโลของไหล
มีค่าเท่ากับโล GH ที่มาดังบนสมการเผื่อโจทย์ให้ไล่โอเคนะต้นตอของมันจริงๆก็คือน้ำหนักของเหลวที่กดลงที่ก้นภาชนะนะลูกหรือกดตรงจุดแดงๆตรงนี้โอเคไหมคะตัวถัดมาสิ่งที่เราจะต้องรู้ภาชนะใดๆก็ตามที่เป็นภาชนะเปิดจะเปิดรูเล็กหรือรูใหญ่ก็ตามจะต้องมีความดันตัวหนึ่งกดลงมาเรียกว่า P0 โอเคไหมซึ่ง P0 ตรงนี้บางทีเขียนเป็น PATM นะคะหรือที่เรียกว่าความดันบรรยากาศโอเคไหมลูกจะต้องกดลงมาเสมอนะคะโดยค่าประมาณของเขาเนี่ยจะมีตั้งแต่ 1.01 1.02 หรือบางที่ใช้เป็น 1.05 หรือ0อะไรก็ตามแล้วคูณอยู่กับ10 ยกกำลัง 5นะคะในหน่วยของนิวตันต่อเมตรกำลัง 2โดยนิวตันต่อเมตรกำลัง 2ตรงนี้มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าปาสคาลตัวย่อใช้เป็น PA เน้นนะ PATM คือความดันบรรยากาศ PA เป็นค่าของความดันนะคะในแง่ของหน่วยโอเคปะอันนี้เป็นค่าอันนี้เป็นหน่วยโอเคไหมคะแล้วก็นี่คือค่าประมาณเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวแรกความดันของเหลวเราต้องทวนก่อนว่าความดันมันคือ F ส่วน A ต้องรู้อะไรอีกลูก density หรือว่าโลมันคือมวลต่อหน่วยปริมาตรโอเคไหมคะรู้ว่าสมการความดันของเหลวคือ P pressure มีค่าเท่ากับโล G H แล้วตัวสุดท้ายภาชนะใดๆก็ตามที่ต่อกับอากาศด้านนอกจะต้องได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เรียกว่าความดันบรรยากาศเคลียร์นะเคลียร์แล้วนะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะโจทย์ให้เข้าใจก่อนโจทย์ตามครูก่อนนะลูกว่าเดี๋ยวครูจะลบนะคะเขาดาวแล้วนะกด pause คลิปซะนะ5 4 3 2 1ลบแล้วนะจ๊ะคราวนี้พอพ้นจากค่าความดันของเหลวไปนะคะเราสนใจในกรณีที่เราเอาของเหลวใช่ไหมมาใส่ไว้ในภาชนะใดๆพ่อควรรู้เราไม่ได้สนใจนะว่าภาชนะจะเป็นรูปร่างอย่างไรเราสนใจว่าความลึกนะคะของเหลวมาถึงจุดที่เราสนใจมันเป็นยังไงมากกว่าโอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ขึ้นกับรูปทรงภาชนะนะจ๊ะความดันขึ้นกับความลึกของเหลวเท่านั้นหัวข้อที่2ของเราลูกความดันที่กระทำต่อภาชนะพ่อคุณรู้คือถ้าภาชนะของคุณอยู่ในรูปแบบนี้เป็นภาชนะเน้นเลยว่าเป็นภาชนะเปิดนะมีของเหลวอยู่ข้างในแบบนี้นะคะสนใจ2ที่คือด้านล่างหรือที่ก้นภาชนะกับสนใจตรงนี้คือด้านข้างพ่อคุณรู้คืออะไรถ้าเราสนใจด้านล่างเนี่ยมีอะไรแน่นอนลูกของเหลวสูงเป็น S จากจุดด้านล่างข้อควรรู้คืออะไรตรงนี้จะมีความดัน1ตัวกดลงมาก่อนคือความดันของเหลวมีค่ากับอะไรนะโล G H แล้วสังเกตนะคุณเน้นเลยว่าภาชนะเป็นภาชนะเปิดถ้าเป็นภาชนะเปิดนั่นหมายความว่าข้างบนมีกดลงมาคืออะไรลูก PATM เพราะฉะนั้นที่ก้นภาชนะถ้าอยากได้ที่ก้นภาชนะก็จะกลายเป็นไง P ที่ก้นภาชนะจะมีค่าเท่ากับเราเอา P ของเหลวบวกกับ P0 หรือความดันบรรยากาศได้เลยค่ะลูกเพราะว่าจุดตรงนี้ได้รับจากของเหลวละ1 ทีแล้วจุดตรงนี้ก็ได้รับจาก ATM ที่ถ่ายทอดมาจากข้างบนอีก1 ทีแล้วตรงนี้แตกไปเลยลูกโลของเหลวถูกปะคูณ G คูณกับ H บวกกับ P0 หรือ PATM โอเคนะลูกหลักๆก็คือใช้ความดันบรรยากาศและก็ความดันจากของเหลวความดันเองนะจ๊ะตัวถัดมาด้านข้างภาชนะตรงเป็นด้านข้างภาชนะเขาบอกว่ามันจะเป็น P ที่เรียกว่า P bar หรือเป็นค่าเฉลี่ยเอาตรงไหนมาเฉลี่ยเอา P ที่ก้นภาชนะมาเฉลี่ยก็คือเอา P ก้นมาส่วน2ถ้าเอา P ก้นมาส่วน2หมายความว่าไงลูกมันก็ต้องเอา P เหลวถูกปะบวกกับ P0 แล้วส่วน2พูดง่ายๆถ้าแตกเป็นสมการก็จะกลายเป็นโลเหลว G H บวก P0 ทั้งหมดส่วน2ทั้งหมดส่วน2ค่ะนี่คือความดันที่กระทำต่อภาชนะทั้งตรงก้นภาชนะแล้วก็ด้านข้างภาชนะอันนี้คือที่ออกข้อสอบบ่อยๆนะคะที่เราควรจะจำเป็นคอนเซ็ปต์ไปได้แล้วตัวสุดท้ายคือตัวนี้
ตัวนี้นะคะตัวนี้คืออะไรลูกความดันสมบูรณ์ความดันสมบูรณ์คืออะไรลูกคำว่าสมบูรณ์มันจะต้องทำไมมาแล้วรวมมาครบหมดแล้วคำว่ารวมมาครบหมดแล้วหมายความว่าไง P สมบูรณ์จะต้องเกิดจาก P เกตบวกกับ P ศูนย์แนะนำให้รู้จักอย่างเป็นทางการ P เกตมันคือความดันของเหลวค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรากลับไปดูข้างบนตัวไหนที่เป็นความดันสมบูรณ์ลูกตอบก้นภาชนะโอเคปะก้นภาชนะเนี่ยจะเป็นความดันสมบูรณ์พอดีเลยเพราะฉะนั้นแตกสูตรนิดหนึ่งเขียนบ่อยๆจะได้จำกลายเป็นโลใช่ไหมของเหลวคูณ G คูณ H โอเคไหมลูกเนื่องจากตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครูพูดถึงแค่ในกรณีที่มันเป็นของเหลวครูบอกว่าเรานั่งจุ้มโป๊กอยู่ที่พื้นมีความดันอะไรมากระทำกับเราไหมตอบอย่างชื่นมื่นลูกมีอะไรแน่นอนข้างบนมันมีอะไรถ้าเรามองเป็นอากาศซะอากาศเป็นก็คือแก๊สมันเป็นอะไรเหมือนกันของไหลเพราะฉะนั้นมันก่อให้เกิดความดันของไหลกระทำกับเราได้ไหมตอบทำได้นะอันนี้คือยกให้ดูว่าในกรณีถ้าสมมติเราเปลี่ยนจากของเหลวที่เราเคยชินเป็นของไหลพวกนี้สมการก็จะเหมือนกันเพียงแต่อะไรลูกเปลี่ยนโลของเหลวให้กลายเป็นโลของแก๊สซะก็เท่านั้นโอเคไหมคะไอ้นี่ส่วนที่3คือความดันสมบูรณ์นะคะโจทย์ให้เรียบร้อยครูจะ5 4 3แล้วครูจะลบนะ5 4 3 2 1ลบแล้วนะจ๊ะนี่คือเราผ่านมาแล้วนะ3ส่วนนะคะ3ส่วนที่เน้นๆนะลูก1ความดันของเหลวมาจากไหนนะคะ2ความดันสมบูรณ์นะคะแล้วก็ความดันที่กระทำต่อก้นภาชนะแล้วคราวนี้ในส่วนที่4หลอดลูกตัวอยู่เราผ่านไปแล้ว1 2 3 หลังจากนี้ไปนะจ๊ะเราจะมาดูกันต่อในส่วนของหลอดรูปตัวยูหลอดรูปตัวยูอยู่ในลักษณะแบบไหนลูกตัวยูคือแบบนี้หลอดรูปตัวยูก็ตัวยู2อันซ้อนกันเส้นแบบนี้โอเคไหมลูกครูกำหนดว่ามันอยู่ในลักษณะที่เป็นเปิดนะจ๊ะถ้ามันเป็นเปิดหมายความว่าไงให้คิดความดันบรรยากาศด้วยโอเคไหมสมมติครูบอกว่าครูมีของเหลวทั้งหมด3ชนิดสีน้ำเงินตรงนี้เป็นโล1สีแดงตรงนี้นะคะเป็นโล2ก็คือเป็นของเหลวชนิดที่2แล้วตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะสีเขียวครูบอกว่าเป็นโล3ทั้งหมดอยู่ในรูปของสมดุลคือไม่ขยับไปไหนแล้วความหมายคืออะไรลูกตรงนี้มันจะเกิดสมดุลแต่เป็นสมดุลในลักษณะที่เป็นอะไรลูกสมดุลของความดันคือสมดุลของ P วิธีการหรือสเต็ปในการทำหลอดรูปตัวยูตั้งสติและฟังครูให้ดี1ให้ลูกหาแนวรอยต่อต่ำสุดก่อนสเต็ปที่1หาแนวต่ำสุดตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็ใช้เป็นความสูงอ้างอิงอย่างข้อนี้ลูกเล็งมาเลยค่ะไหนเอ่ยเริ่มเลยตรงนี้1 2 3หาอันที่ต่ำที่สุดขีดไอ้นี่เป็น reference หรือเป็นอ้างอิงโอเคปะหาอ้างอิงให้เจอพอได้อ้างอิงเสร็จแล้วสเต็ปที่2ให้ดู H ของแต่ละตัวข้อควรรู้คืออะไรสีเขียวไอ้นี่เป็นอะไรลูกวัดมาได้เลยถึงเส้นเป็น S3 โอเคเปล่าสีแดงวัดจากขอบของสีแดงลงมาเลยไอ้นี่เป็น S2 แล้วนะเสร็จปั๊บตัวที่จะมีปัญหาคือตัวที่1ค่ะตัวที่1เวลาวัด H ไม่ใช่วัดจากบนสุดของมันมาหา reference ของเรานะจ๊ะลูกจะต้องวัดเฉพาะเท่าที่มันมีเท่านั้นไอ้นี่ก็จะกลายเป็น H ของตัวที่1ทำนะเวลาดูค่าของเหลวมันมีแค่ไหนวัด H แค่นั้นนะคะห้ามวัดยาวจากผิวบนสุดของมันมาหา reference โอเคไหมลูกแล้วพอได้แบบนี้เสร็จปั๊บตัวที่3ให้รีเช็คอะไรลูกให้ลูกรีเช็คว่าเปิดไหมถ้าเป็นเปิดแสดงว่าต้องมี P0 หรือ PA TM โอเคป้าอย่างข้อนี้มีแน่นอนค่ะลูกใส่เลยเรามี P0 ทั้งทางซ้ายและมี P0 ทั้งทางขวาโอเคไหมลูก
มีทั้งทางซ้ายและมีทั้งทางขวาพอลูกได้ครบทั้งทางซ้ายและทางขวาสเต็ปที่4ตั้งลูกตั้งว่า p ซ้ายจะต้องมีค่าเท่ากับ p ขวาตั้งสมการเลยว่า p ซ้ายเท่ากับ p ขวาแล้ว p ทางซ้ายดูซินี่เลยจุดนี้คือ p ซ้ายของเราแล้วจุดตรงนี้เป็น p ขวาหลักการของหลอดลูกตัว U คือตรงนี้ค่ะของเหลวชนิดเดียวกันที่ระดับความสูงเท่ากันจะมีค่าของความดันเท่ากันเสมอเพราะฉะนั้นทางซ้ายมีอะไรกดลงมาบ้างมองทีละตัวลูก P0 กดลงมาเขียน P0 P จากตัวที่1กดลงมาเขียน P1 P จากตัวที่2กดลงมาเขียน P2 หมดแล้วหมดเลยค่ะคราวนี้มาตั้งทางขวามั่งข้างบนของทางขวามีอะไรลูกมาก่อนเลยมี P0 โอเคป่ะแล้วมีอะไรอีกตัวนึงมี P3 นะคะแล้วก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรทั้งซ้ายและขวามี P0 แล้วมันทำอะไรกันเองตัดกันเองแต่ขอให้ใส่ทุกครั้งขอให้ใส่เป็นนิสัยไปเลยนะจ๊ะว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะถ้ามันเป็นระบบหรือภาชนะที่ต่ออยู่กับภายนอกลูกจะต้องใส่ P0 ทุกรอบโอเคนะแล้วลูกก็แตกสมการที่บอกว่า P มีค่าเท่ากับโล G H อย่างตรงนี้ก็จะได้เป็นอะไรโล1 G H 1บวกกับโล2 G S 2ต้องมีค่าเท่ากับโล3 G S 3บางคนไปเรียนพิเศษมาเขาก็จะสอนให้จำให้ตัด G ไปเลยแต่ปรากฏว่าถ้าเป็นครูจะบอกว่าให้แทนได้เห็น G ก่อนเอาให้ชัวร์ก่อนว่ามี G ทุกพจน์แล้วค่อยตัดทันนะนี่คือคอนเซ็ปต์ของหลอดรูปตัว U นะคะทวนซิ1หาแนวรอยต่อที่ต่ำสุดให้เจอก่อนนะคะใช้ตรงนั้นเป็นระดับความสูงอ้างอิงตัวที่2ให้เช็ค H ของเหลวแต่ละตัวหรือความสูงของเหลวนะคะแต่ละตัวเช็คให้ดีตัวที่3ให้รีเช็คว่าภาชนะของเราเปิดหรือปิดถ้ามันเปิดอยู่แสดงว่ามันมี P0 หรือ PATM หรือความดันบรรยากาศตัวที่4ตั้ง P ซ้ายเท่ากับ P ขวาตามหลักของความดันในของเหลวชนิดเดียวกันแล้วลูกก็ค่อยพิจารณาดูทีนะคะว่าทางซ้ายมีอะไรอยู่ข้างบนบ้างทางขวามีอะไรอยู่ข้างบนบ้างตัวไหนตัดกันได้ให้ตัดแต่ถ้าตัวไหนตัดไม่ได้ไม่ต้องตั้งสูตรใหม่โอเคนะนี่คอนเซ็ปต์ของหลอดรูปตัว U โอเคป่ะคอนเซ็ปต์ของหลอดรูปตัว U แล้วคราวนี้ที่เน้นหนาสำหรับในกรณีที่เป็นภาชนะแบบเปิดจะมีผลกับตรงนี้ทันทีถ้าไม่เขียน P0 จัดลบแล้วนะจดให้เรียบร้อย5 4 3 2พอยังลบแล้วเนาะอ่ะตัวถัดมาก็คือตัวที่5จะใช้หลักการคล้ายๆกับหลอดรูปตัว U เรียกว่าบารอมิเตอร์โอเคป่ะแต่มันจะใช้2 ส่วน 1การฟุ้งของแก๊สเขาบอกว่าลูกโป่ง1ลูกฟังดีๆนะลูกโป่ง1ลูกที่เราเป่าออกมาแล้วเราเห็นมันเป็น 3D แบบนี้เขาบอกว่าที่ผิวมันเนี่ยทุกๆส่วนของที่ผิวที่มันฟุ้งไปมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าความดันเป็นไงกันหมดเท่ากันหมดในทุกๆจุดที่มันฟุ้งออกมาโอเคป่ะนี่หลักการแรกหลักการที่2ก็คือของเหลวที่ระดับเดียวกันใช้2หลักการนะ H จะต้องเท่ากันเจ้าตรงนี้ก่อนดูบาโรมิเตอร์ใช้2หลักการ1ทุกจุดที่มันฟุ้งไปตรงขอบของมันจะต้องมีค่าของความดันหรือ pressure เท่ากันโอเคนะตัวที่2ของเหลวที่ระดับ H หรือความสูงเดียวกันจะต้องมีค่าของความดันเท่ากันใช้2เหตุการณ์นี้ก่อนแล้วบาโรมิเตอร์อยู่ในรูปแบบไหนจดเสร็จแล้วนะบาโรมิเตอร์เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของถังจะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูปอะไรก็เอาเถอะเอาที่เขาสบายใจนี่เป็นถังแล้วข้างในเป็นแก๊สข้างนอกเป็นของเหลวที่เอาใส่หลอดไว้ปรากฏว่าถ้าข้างในมันมีความดันของเหลวอันนี้เป็นแก๊สโอเคป่ะแก๊สคือที่ว่างนะแก๊สก็จะทำการดันของเหลวให้อีกฝั่งหนึ่งมาทำไมขึ้นไปลูกสูงขึ้นไปความหมายเวลาเราดูคืออะไรลูกเราจะดู2ต่อ1ดูการฟุ้งก่อนดูการฟุ้งของแก๊สถ้าดูการฟุ้งของแก๊สหมายความว่าไงแก๊สในนี้ความดันมันจะสม่ำเสมอนะ
แก๊สในนี้ก็คือ P ของแก๊สมันก็จะฟุ้งมาจนถึงขอบตรงนี้ถูกปะซึ่งไอ้นี่เป็น P ด้านไหนลูกถ้าเรามองเป็นหลอดรูปตัวอยู่ปิดตรงนี้เรามองไอ้นี่จะเป็น P ซ้ายโอเคปะซึ่งถ้าเราแตะคือทำตามสเต็ปที่1ทำตามสเต็ปที่1ของหลอดรูปตัวอยู่ไอ้นี่จะเป็น P ฝั่งไหน P ฝั่งขวาความหมายคืออะไรถ้าเราตั้งนะคะตัวที่2เราตั้ง P ของเหลวเราตั้ง P ของเหลวแสดงว่าเราต้องตั้งเป็นไง P ซ้ายเท่ากับ P ขวานะคะแล้วกลับมาดูรูปของเรานิดหนึ่งมันจะมี P ที่กดลงบนนี้คือ PATM หรือจะใช้เป็น P0 ก็ได้ครูอยากจะให้ลูกชินนะคะเพราะการสอบหรือทำอะไรก็ตามบางที่เรียก PATM บางที่เรียก P0 ตรงนี้มีความหมายว่าอะไรทางซ้ายจะมีอะไรฟุ้งมากดไว้ลูกข้างบนของ P ซ้ายปรากฏว่าทางซ้ายไม่ได้ต่อกับบรรยากาศด้านนอกแต่ต่อกับแก๊สฟุ้งมากดน้ำตรงนี้ไว้นะคะหรือของเหลวตรงนี้ไว้กลายเป็นอะไรลูกข้างซ้ายมีค่าเท่ากับ P แก๊สข้างขวามีอะไรบ้างมี P ของเหลวบวกกับ P0 หรือความดันบรรยากาศโดย P ของเหลวจะอยู่สูงจากระดับอ้างอิงเป็นระยะเท่านี้คือระยะ h โอเคเปล่าสเต็ปแรกดูการฟุ้งของแก๊สตัวที่2ตั้ง P เหลวแล้วดูเลยว่าทางซ้ายมันต่ออยู่กับแก๊สเพราะฉะนั้น P ซ้ายจะเท่ากับ P แก๊สแล้วโจทย์จะชอบหาตัวนี้ซึ่งถ้าลูกอยากได้ว่า P แก๊สเป็นเท่าไหร่ลูกก็แตะตรงนี้เป็นอะไรลูกโลของเหลวถูกป่ะแล้วก็คูณอะไรคูณ G คูณกับ H โอเคนะคะแล้วก็ค่อยบวกกับ P0 หรือ PATM ซึ่งเป็นค่าคงที่โจทย์เขาจะต้องให้เรามาทำนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือในส่วนที่มันออกข้อสอบแล้วก็เน้นมากๆที่เราจะต้องรู้โอเคไหมลูกแล้วเราประยุกต์ให้เป็นนะครูขอย้อนกลับไปนิดนึงความดันที่กระทำต่อข้างภาชนะมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องหนึ่งคือความดันที่สารเขื่อนหลักการเดียวกันเลยนะจ๊ะก็คือหานะคะความดันสูงสุดแล้วก็ความดันที่ก้นภาชนะหรือก้นเขื่อนนั่นแหละนะคะแล้วก็เอามากระทำการนะคะตามสูตรเราก็จะได้อันนี้คือส่วนของตัวที่5บารอมิเตอร์โจทย์ให้เรียบร้อยเราจะขึ้นหัวข้อถัดมาคือลูกสูบหรือเครื่องอัดไฮดรอลิกซึ่งส่วนของข้อ6จะจำกลับไปหาก่อนหน้านี้นิดนึงในเรื่องของเครื่องกลนะคะซึ่งเครื่องกลจะเคยเรียนมาเมื่อตอนม.ต้นและเรียนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงานขึ้นอยู่กับว่าใครจำได้ไหมเราลบแล้วนะส่วนถัดมาลูกสูบนะคะลูกสูบภาษาของเราเนี่ยเราจะใช้กันปกติก็คือแม่แรงนะคะในลักษณะของแม่แรงจะอยู่แบบไหนลูกจะมีฝั่งอันใหญ่ๆกับฝั่งที่เป็นฝั่งอันเล็กฝั่งอันใหญ่จะมีพื้นที่หน้าตัดเป็น A ฝั่งเล็กจะเป็น A เล็กฝั่ง A ใหญ่จะเอาไว้ยกก้อนน้ำหนักที่เราอยากจะยกแล้วฝั่งนี้จะออกแรง F กระทำเข้าไปนะคะหลักการของเครื่องอัดไฮดรอลิกคืออะไรลูกมันใช้แก๊สถูกป่ะข้างในอ่ะส่วนมากจะใช้เป็นแก๊สหรือเป็นของเหลวก็ได้ข้อควรรู้คืออะไรลูกเนื่องจากมันต้องฟุ้งหรือกระจายตัวเขาก็เลยนิยามว่า P ตรงฝั่งลูกสูบใหญ่ต้องมีค่าเท่ากับ P ในฝั่งของลูกสูบเล็กฝั่งใหญ่ก็คืออะไรลูก W ส่วนด้วยพื้นที่ของมันก็คือ A ฝั่งเล็กก็จะกลายเป็นอะไรแรงที่เราออกส่วนด้วย A เล็กหลักการแค่นี้เองค่ะโอเคปะ F ตรงนี้คืออะไรลูกที่ออกโอเคนะแล้วก็ตรงนี้ที่อะไรลูกที่เราทำไมได้ที่ยกได้ข้อควรรู้ A ใหญ่ต้องมากกว่า A เล็กโอเคปะแล้วจะเกิดทำให้สิ่งที่เรียกว่าการผ่อนแรงโอเคไหมเป็นการผ่อนแรงข้อควรรู้คืออะไรลูกเรามาทบทวนตัวหนึ่งที่ชอบไปอยู่ในเรื่องของแม่แรงด้วยคือเป็นอย่างนี้นี่ฝั่งเล็กนี่ฝั่งใหญ่แล้วตรงกลางตรงเนี้ยมีคันโยก1 อันที่เสียบคานไว้เหนื่อยเลยนะคะคราวนี้ที่เสียบคานไว้คานอาจจะมีความยาวเป็น R ใหญ่จากจุดหมุนถึงจุดที่แรงสัมผัสกับฝั่งนี้จะเป็น R เล็ก
ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าเป็นอะไรลูกมันจะเป็นในลักษณะของการนำลูกสูบบวกกับคานโอเคปะลูกสูบใช้อะไรลูกสูบใช้ทฤษฎีของความดันคานจะเป็นทฤษฎีของโมเมนต์โอเคปะเป็นเครื่องผ่อนแรงที่ประกอบด้วยสองส่วนเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเรามาทบทวนความสัมพันธ์ระหว่างคานและโมเมนต์ก่อนครูบอกครูมีจุดหมุนอยู่นี่ขอโทษจุดหมุนอยู่นี่แล้วมีแรงตรงนี้ไปกระทำคือแรงที่จะไปกดลงบนลูกสูบโอเคปะมีแรงที่ครูกดลงไปเองตรงนี้คือแรง F เล็กข้อคุณรู้คืออะไรลูกข้อเนี้ยถ้าบอกว่ากดลงไปนะคะแล้วมันหยุดนิ่งไม่ได้มีอะไรเยอะเราก็ต้องได้ว่าโมเมนต์ของ F เล็กต้องมีค่าเท่ากับโมเมนต์ของ F ใหญ่ก็จะกลายเป็นอะไรลูกโมเมนต์ของ F เล็กเนี่ยมันคือเอา F เล็กคูณกับ R ใหญ่โมเมนต์ของ F ใหญ่ก็คือเอา F ใหญ่คูณกับ R เล็กโอเคไหมครูต้องการให้นะคะตัวแปรที่มันสัมผัสกับตัวแปร A ตรงนี้เป็น F ใหญ่นะลูกเพราะฉะนั้นถ้าใครเคยจำสูตรของมอต้นมาที่บอกเอาตัวพิมพ์ใหญ่ไว้กับพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กไว้กับพิมพ์เล็กนะคะให้รีเซ็ตใหม่เพราะอะไรลูก F เล็กตรงนี้จะหมายถึงแรงที่เราทำไมทันทีที่เราออก F ใหญ่ตรงนี้จะหมายถึงที่กดลูกสูบถูกปะฝั่งที่เป็น A เลยโอเคไหมลูกให้นิยามใหม่นั่นหมายความว่าเราสามารถหา F ใหญ่ให้อยู่ในรูปของอะไรได้ของแรงที่เราออกไปหรือ F เล็กได้ในกรณีที่เอาลูกสูบมาผสมกับคาน F ใหญ่จะกลายเป็น F เล็กคูณกับ R ใหญ่ส่วนด้วย R เล็กโอเคไหมลูกถามว่าตรงนี้เอามาทำไมเวลาเราใช้เครื่องอัดเนี่ยเราไม่ได้เอามือไปกดหรอกถูกปะเรามักจะมีไม้หรือมีคานตัวนี้เข้าไปกดทับโอเคไหมลูกข้อควรรู้คืออะไรข้อควรรู้ถามมาให้ลองฟังตรงนี้ให้เข้าใจและเคลียร์หนึ่งรอบบางคนช็อกไปแล้วให้กลับไปนะให้กลับรีกลับไปเดี๋ยวนี้เลยก็ได้ถ้าใครฟังไม่เคลียร์1ฟังลูกสูบให้เคลียร์ก่อน2มาฟังคาน3ไอ้เจ้าลูกนี้มันเกิดจากการนำลูกสูบผสมกับคานโอเคไหมข้อควรรู้อีกหนึ่งอย่างของเขาคือตรงนี้ลูกสูบตัวนี้มันจะมีค่าที่เขาเรียกว่าการได้เปรียบเชิงบนมันจะมีของเครื่องมือก็คือเครื่องมือที่เราผลิตได้นะคะ MA ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเอา A ใหญ่ส่วนด้วย A เลยแล้วค่ามันต้องมากกว่า1นะจ๊ะเพื่อผ่อนแรงแต่ว่าอันนี้เป็นตามเครื่องมือนะแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นของจริง MA ตรงนี้จะต้องเกิดจากเราเอา W ส่วน M เพราะฉะนั้นมันจะเต็มร้อยหรือไม่เต็มร้อยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาการได้เปรียบเชิงบนที่ได้จริงนะคะที่ใช้จริงไปส่วนด้วยเครื่องมือตามทฤษฎีหรืออุดมคติว่าควรจะได้แบบนี้แล้วก็คูณด้วย100เราก็จะได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าประสิทธิภาพโอเคนะเป็นประสิทธิภาพแล้วที่ต้องเอามาจ้ำกันกับเรื่องของคานนะคะเพราะว่ามันก็จะช่วยผ่อนได้อีกนะคะเพราะอะไรลูกถ้าเรามาดูของคานเนี่ย MA หรือการได้เปรียบเชิงบนของคานเนี่ยมันก็จะมี2อันคือตามเครื่องมือนะเครื่องมือก็จะเป็นอะไรลูกตามเครื่องมือ MA ตามอุดมคติจะต้องมีค่าเป็น R ใหญ่ส่วนด้วย R เล็กแต่ถ้าสมมุติเรานำไปใช้จริงแล้ว MA ของมันนะคะก็จะต้องวัดจากการที่เราได้แรงกดลงไปเท่าไหร่หารด้วยแรงที่เราออกโอเคไหมลูกแล้ว2ตัวนี้จะก่อให้เกิดอีก1รอบนะประสิทธิภาพนะคะประสิทธิภาพจะหาได้จาก MA ที่นำมาใช้จริงส่วนด้วย MA ที่เราคิดว่าเราต้องได้จากเครื่องมือและเอาไปคูณกับ100%โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้จะฟังแล้วงงงวยนิดนึงเดี๋ยวไปดูในตัวอย่างโจทย์อีกทีนะคะแต่เขาควรรู้ลูกสูบเนี่ยหรือเครื่องอัดไฮดรอลิกนะจ๊ะหรือที่เราเรียกเป็นทางการว่าแม่แรงเขาใช้เป็นเครื่องผ่อนแรงเอาไว้ลบรถยนต์เวลายางรั่วนั่นนี่โน่นนะออกไหมลูกยกของที่มีขนาดใหญ่เอาไปยากเพราะว่าเอาไปสัมพันธ์กับเรื่องของแรงโอเคนะจ๊ะใครฟังตรงนี้ไม่เคลียร์ให้ฟังตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนให้ฟังตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนใครยังจดไม่เสร็จให้จด
ให้จดให้เสร็จแล้วเราจะสรุปสูตรให้แบบนี้ไปจดมาก่อนนะเมื่อกี้ลืมเตือนนะคะว่าจะลบให้ลองจดก่อนข้อควรรู้คืออะไรถ้าเป็นลูกสูบเปล่าแบบนี้ถ้าเป็นลูกสูบเปล่าแบบนี้เราหาจากอะไรนะ W ส่วน A ต้องมีค่าเท่ากับ F ส่วน A เล็กโอเคปะลูกประสิทธิภาพแบ่งเป็น2ตัวเป็นของตัวจริงที่เอามาจากเราใช้ลูกถ้าเราใช้แล้วเอาไปวัด MA จะต้องหาได้จากอะไรลูก RW ส่วนด้วย F โอเคปะก็คือที่ยกได้ส่วนด้วยที่เราให้แต่ถ้าสมมุติเป็นอุดมคติก็คือเครื่องมือคิดว่าควรจะได้แบบนี้จากเครื่องมือ MA จะต้องหาได้จากเราเอา A ใหญ่ส่วน A เล็กซึ่งมันกลายเป็นว่าถ้าเราหาค่าของประสิทธิภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ประสิทธิภาพเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้จะกลายเป็นว่าเราหาได้จากเอา MA ที่วัดได้จริงส่วนด้วย MA ที่ควรจะได้จากเครื่องมือเอาไปคูณ100%ถ้าประสิทธิภาพเป็น100แสดงว่าออกแบบเครื่องมือมาแบบไหนใช้ได้แบบนั้นโอเคไหมแต่ถ้าประสิทธิภาพลดลงก็แสดงว่าเครื่องมือนะคะอาจจะมีแรงเสียดทานนี้นั่นนี่นู่นที่ทำให้วัดได้ไม่จริงตัวถัดมาสูตรของคานก่อนเอาคานไปประกบตรงนี้เป็นจุดหมุนตรงนี้เป็นแรงที่มันกดลงบนลูกสูบเราคานเป็นระบบนะลูกโอเคนะตรงนี้เป็นแรงที่เราออกโอเคนะคะระยะจากแรงที่เราออกตรงนี้ให้เป็น R ระยะมาหาจุดหมุนให้เป็น R เล็กข้อควรรู้สูตรนี้ตั้งจากอะไรลูกตั้งจากโมเมนต์จะกลายเป็น F คูณ R ใหญ่มีค่าเท่ากับ F เล็กคูณ R เล็กโอเคนะประสิทธิภาพเนี่ยก็ต้องไปหามาจาก MA เหมือนกัน MA ส่วนตรงนี้เป็นอะไรลูก MA ของจริงต้องเกิดจากการใช้ถูกไหม MA ตรงนี้จะต้องได้จากเราเอา F ใหญ่ส่วนด้วย F เล็กโอเคไหมลูกแล้วก็ค่า MA จากเครื่องมือคือในอุดมคติ MA จะหาได้จากเราเอา R ใหญ่ส่วนด้วย R เล็กโอเคนะจ๊ะจากข้อมูลตรงข้างบนตรงนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยเราสามารถจัด F ใหญ่คือตัวที่กด A ได้เป็นในรูปของ F เล็กเป็น F เล็กคูณ R ส่วนด้วย R เล็กเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะจ๊ะคราวนี้มาดู2ตัวนี้ต่อตัวนี้จะก่อให้เกิดความประสิทธิภาพกลายเป็นอะไรลูก RMA ที่ได้จริงส่วนด้วย MA ของเครื่องมือคูณอีก 100% นั่นแหละโอเคไหมคูณอีก 100% นั่นแหละโอเคนะคะเคลียร์ทีละอันนะสรุปให้ใหม่ลูกสูบเป็นแบบนี้คานเป็นแบบนี้ถ้าเมื่อไรลูกเอาตัวนี้มาเจอกับตัวข้างบนตรงนี้จะได้เป็นไรทันทีจะกลายเป็นว่า W ส่วน A จะต้องมีค่าเท่ากับแทน F ใหญ่ด้วยอะไรลูก F เล็กคูณ R ส่วนด้วย R เล็กถูกป่ะแล้วก็คูณกับ A อีก1ทีทันไหมลูกไอ้ตัวนี้ได้เป็นตัวนี้อีก1ทีก็คือ W ส่วน A นะคะแล้วก็แทน F ใหญ่ด้วย F เล็กค่ะลูกแล้วพอเราเอาเครื่องมือมารวมกันแล้วโจทย์จะไม่โหดร้ายนะโจทย์จะไม่ให้ดูไอ้พวกนี้ละโจทย์จะให้ดูเป็นอะไรแทนลูกโจทย์จะให้ดูเป็นรวม MA รวมค่ะลูกจะต้องเกิดจากการที่แกเอา MA ของคานคูณกับ MA ของลูกสูบไอ้นี่คือเอามารวมกันแล้วนะจ๊ะอันนี้คือเอามารวมกันแล้วนะคะในเคสของลูกสูบแล้วก็คานที่เอามาใช้ในการผ่อนแรงนะคะเป็นประโยชน์หรือการประยุกต์ใช้ของเหลวหรือของไหลนะคะคือประการราชนีเดี๋ยวตัวต่อไปเราจะดูในส่วนของแรงเดี๋ยวจดอันนี้ให้เรียบร้อยจ้ะตัวถัดมาตัวนี้ออกเยอะมากในข้อสอบนะคะแล้วอย่าลืมว่าเขาเป็นแรงนะเพราะเขาเป็นแรงเนี่ยเขาก็จะหน่วยเป็นอะไรนิวตันถูกปะพอเขาเป็นหน่วยในนิวตันอย่าลืมว่าสำคัญมากๆคือเขาจะไปโผล่ในกฎของนิวตันแล้วเขาก็จะจำนะคะหรือว่าเชื่อมต่อไปหาแรงตัวอื่นๆได้ด้วยโอเคปะคราวนี้ฟังให้ดีนะนิยามของแรงลอยตัวนิยามของแรงลอยตัวจริงๆนะคะใครก็ตามที่ยังจำอยู่ว่า FB แรงลอยตัวคือโลเลว V จอมคูณ G หยุดก่อน
นะคะหยุดก่อนเพราะอะไรลูกเพราะว่าเวลาเราไปอยู่ในข้อสอบจริงๆเนี่ยมันได้เป็นแพทเทิร์นสำเร็จขนาดนั้นนะคะนิยามเริ่มต้นของแรงลอยตัวเนี่ยมันคืออะไรมันคือน้ำหนักของไหลที่ถูกแทนที่เพราะฉะนั้น FB จริงๆคือดับเบิล U ของไหลที่มันแทนที่นะคะหรือถูกแทนที่ด้วยวัตถุใดๆอยู่ไม่ใช่ของวัตถุด้วยนะเป็นน้ำหนักของไหลเพราะฉะนั้นอย่างถ้าสมมติเราพูดบอกว่าเรามีของเหลวดังต่อไปนี้ไอ้นี่เป็นผิวของเหลวนะฉันเขียนในรูปเดียวเลยนะปรากฏว่าเรามีวัตถุอยู่แบบนี้ตัวที่หนึ่งปริมเลยปากกาไม่ออกนะคะตัวที่หนึ่งปริมเลยอยู่แบบนี้พอดีเป๊ะตัวที่สองอยู่สักครึ่งนึงนะคะแล้วตัวที่สามคือจมอยู่แค่นี้ครูถามว่า3ข้อนี้ใครมีค่าของ FB มากที่สุดวิธีการดูนะคะถ้าสมมติบอกว่าปริมาตรได้3ตัวนี้เท่ากันหมดวิธีการดูว่า FB ใครมากสุดก็ให้ดูว่าใครจมลงไปมากที่สุดเพราะอะไรลูกมวลของไหลหรือมวลของเหลวที่ถูกแทนที่ M มันแตกเป็นอะไรได้ที่หลังโลถูกปะอย่าลืมนะ W คือ mg M แตกเป็นอะไรนะโล V มันก็จะกลายเป็นโลของไหลคูณกับ V ที่ทำไมอยู่จมอยู่แล้วก็คูณกับค่าของ G เพราะฉะนั้นไอ้3ตัวเนี้ยมันลอยอยู่ในของไหลหรือของเหลวชนิดเดียวกันนั่นหมายความว่าโลตัดทิ้งลูกโอเคบ้านโลไม่มีปัจจัย G เป็นค่าคงที่ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเรียงกันบอกนี่เป็น1นี่2นี่3 FB ใครมากสุดตอบ FB ตัวที่1มากกว่า FB ตัวที่2มากกว่า FB ตัวที่3เพราะมันทำไมสูตรตัวแรกถูกแทนที่ก็คือจมลงมามากที่สุดโอเคไหมลูกแล้วแกค่อยมาแตกตามสูตรนี้ที่หลังว่า FB เป็นโลไหล V จมคูณ G ให้เริ่มสตาร์ทจากนิยามของแรงลอยตัวนะจ๊ะว่าแรงลอยตัวมันเป็นน้ำหนักของไหลที่ถูกแทนที่แล้วเน้นเลยนะของไหลในที่นี้เนี่ยเป็นได้ทั้งของเหลวแล้วเป็นได้ทั้งแก๊สโอเคเป้าเป็นทั้งของเหลวและเป็นแก๊สเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยไม่มีปัญหาหลอกโลของเหลวแต่ข้อนี้มันจะไปมีปัญหาที่ไหนเมื่อแกเอาไปสัมพันธ์กับกฎของนิวตันโอเคปะเมื่อแกนำไปสัมพันธ์กับกฎของนิวตันอย่าลืมว่ามันสัมพันธ์กับกฎของนิวตันนะคะแล้วมันเป็นแรงอะไรลูกแรงพยุงพอเป็นแรงพยุงทิศต้องไปทางไหนขึ้นข้างบนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหัดเขียนแรงย่อยเพื่อเอาไปแทนในไหนอีกทีนึงซิกมาเอฟเท่ากับ ma ซึ่งเราจะยังไม่สอนเรามาเน้นคอนเซ็ปต์ว่านะคะแรงลอยตัวคือน้ำหนักของไหลที่ถูกแทนที่ FB มีค่าเท่ากับน้ำหนักของไหลน้ำหนักแตกเป็น mg m แตกเป็นโล v เพราะฉะนั้น FB คือโลไหล v จมคูณ g พูดตามสิ FB เท่ากับโลไหล v จมคูณ g FB เท่ากับโลไหล v จมคูณ g นี่ฉันพูดซ้ำเหมือนฉันกำลังไล่ใครอยู่หรือเปล่าเราไม่ได้ประท้วงนะคะเราไม่ได้ประท้วงเราสอนให้พวกเธอจำสูตรเฉยๆคราวนี้ถ้าอยู่ในแก๊สล่ะครูมาแปะมีแก๊สด้วยตัวอย่างของในแก๊สที่ดีที่สุดรู้จักบอลลูนนะบอลลูนจะถูกมัดตึงอยู่กับพื้นแล้วตัวเองก็ทำไมอยู่ลอยอยู่มันลอยได้เพราะอะไรล่ะแกมันลอยได้เพราะอะไรมันมีอะไรกระทำมี FB กระทำซึ่ง FB 2 ข้อนี้ต่างกันยังไงถ้าเป็นรูปนี้เป็นอะไรลูก FB เท่ากับโลเหลวถูกปะ V ที่มันจมอยู่คูณกับ G แต่ FB ตรงนี้เป็นอะไรโลของแก๊สแล้วข้อควรรู้เนี่ยปกติถ้าบอกว่าเรามีลูกโป่งลอยฟ้า1 อันลูกโป่งเนี่ยทั้งก้อนน่ะก็จะลอยอยู่ในอากาศถูกปะเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรลูก V ถูกไหม V ที่มันแทนที่หรือจะเป็น V จมคล้ายๆกับข้างบนก็ได้แต่ปรากฏว่าถ้าเป็นบอลลูนมันจมทั้งก้อนไงเวลาแค่เอาบอลลูนมาลอยหรือเอาลูกโป่งมาลอยลูกโป่งสวรรค์ถูกปะลูกโป่งทางโลกน่ะมันลอยอยู่ในอากาศก็ออกแรง FB พยุงมันขึ้นไป
ไหมแล้วก็คูณกับ G สองตัวนี้มีอะไรต่างกันไหมให้ตอบว่าไม่ต่างโอเคไหมแต่ข้อควรรู้เวลาจำสูตรลากให้จำเป็น FB เป็นโลไหล B จำคูณ G แกจะใช้กับของเหลวก็ได้แกจะใช้กับแก๊สก็ได้โอเคนะจ๊ะโอเคนะจ๊ะไอ้นี่เป็นนิยามเริ่มต้นของแรงลอยตัวโอเคไหมเพราะฉะนั้นจดและเคลียร์กระดานให้เรียบร้อยจดและเคลียร์กระดานให้เรียบร้อยเพราะว่าในส่วนถัดไปฉันจะให้เธอหัดเขียนแรงลอยตัวแรงพยุงกับกฎของนิวตันลงแล้วนะ1 2 3นะคะให้หัดเขียนแรงย่อยแล้วค่อยไปแตกสูตรทีหลังความหมายคือแกตั้งกฎของนิวตันก่อนเบแกต้องตั้งกฎของนิวตันก่อนว่าเป็นยังไงและอย่าลืมนะที่ให้ตั้งจากกฎของนิวตันเพราะเรายังไม่รู้ว่าความเร่งมันจะเป็นศูนย์ไหมหมายถึงมันจะเป็นสมดุลไหมในเมื่อเราสรุปไม่ได้วิธีที่ดีที่สุดก็ตั้งกฎของนิวตันซะเช่นครูบอกว่าครูมีผิวน้ำอยู่แบบนี้วัตถุครูจมอยู่แบบนี้โอเคไหมถ้าของครูมันอยู่แบบนี้เลยก็ตามธรรมชาติต้องมีอะไรเสมอโลกมี mg มีแรงพยุงขึ้นคือใคร fb ถ้ากำหนดชัดเจนว่าลอยนิ่งก็คือ a เท่ากับ0ถ้า a เท่ากับ0มันคือสมดุลก็เป็นสมดุลตั้งอะไรได้เลย f บนเท่ากับ f ล่าง f บนคือใครลูก fb f ล่างคือ mg ของวัตถุนะคะสังเกตนะ mg ในที่นี้เป็นของมวลนะลูกของเป็นทั้งมวลทั้งก้อนแต่พอแกแตก fb ตรงนี้แล้วแต่ว่าโจทย์ให้บริบทอะไรมาแกแตกได้2แบบแตกเป็นอะไร m ของเหลวที่ถูกแทนที่มันถูกแทนที่แค่นี้นะจ๊ะนี่คือส่วนที่มันจมอยู่แล้วก็คูณกับ G หรือจะแตกเป็นอะไรก็ได้โลเหลว V ในส่วนที่จมแล้วก็คูณกับ G นี่ตัวอย่างแรงโอเคปะไม่ได้จมทั้งก้อนแต่ถ้าสมมติมันจมลงไปทั้งก้อนครูเปลี่ยนรูปมันจมลงไปทั้งก้อนเลยแบบนี้ก็ใช้อะไรเหมือนกันลูกมันลอยนิ่งนะ A เป็น0เป็นสมดุลใช้ F บนเท่ากับ F ล่างวาดรูปค่ะลูกลงล่างก็คือ M ของใครยังไม่เคลียร์ mg ตรงนี้แทนเป็น m วัตถุทั้งก้อนคูณ g เลยลูกแล้วก็มีกลับขึ้นไปก็คือพยุงอยู่ขึ้นข้างบนเป็น fb ไอ้นี้ก็จะกลายเป็นอะไรโลเหลวถูกปะ v ที่มันจมอยู่คูณกับ g ฝั่งนี้ก็คือ m ของวัตถุ m วัตถุคูณแตกเป็นอะไรลูกโลวัตถุถูกปะคูณกับ v ค่ะไอ้นี่ก็จะกลายเป็นอะไรลูกโลของวัตถุคูณกับ v วัตถุทั้งก้อนคูณกับ g แต่ปรากฏว่าถ้ารูปเป็นแบบนี้มันจมทั้งก้อนถ้ามันจมทั้งก้อนหมายถึงว่า v ในส่วนที่จมจะเท่ากับ v ของวัตถุถ้าในเคสแบบนี้นะคะอาจจะให้มาเพื่อหาอะไรลูกให้เรามาเพื่อให้เราทดลองนะคะเอามาหาค่าของอัตราส่วนของโลทั้ง2ตัวโอเคปะโจจะเอาอะไรก็ตั้งไปเอาอีกครูสมมุติว่าครูเอาแผ่นโฟมไปแขวนในน้ำโดยธรรมชาติถ้ามันเป็นแผ่นโฟมหรือก้อนโฟมมันจะต้องทำไมแกมันจะต้องพยายามลอยขึ้นถูกปะมันจะต้องพยายามลอยขึ้นเพราะมันมีโลหรือความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำถูกไหมมันก็จะพยายามพุ่งตัวขึ้นข้างบนปรากฏว่าถ้าเราอยากจะให้มันอยู่นิ่งได้สิ่งที่ลูกจะต้องทำคือเอามันผูกติดเชือกโอเคปะเอามันผูกติดเชือกข้อควรรู้สำคัญที่สุดเวลาเราตั้งกฎของนิวตันใครเป็นระบบเอาไว้นี่เป็นระบบเพราะฉะนั้นแรงตึงในเส้นเชือกจะไปทางไหนลงข้างล่างนี่คือสิ่งที่มันจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้ถูกปะจะมีทีดึงลงข้างล่างพอทีดึงลงข้างล่างแล้วอย่างไรต่อแกต้องมีตามธรรมชาติคือมีอะไรมี FD แล้วลงมาตรงนี้เป็น mg ถ้าบอกว่ามันนิ่งอยู่ตั้งเป็นอะไรได้เลยลูก F บนเท่ากับ F ล่างข้างบนมี FB ถูกปะข้างล่างมี T บวกกับ M วัตถุคูณ G โอเคไหมใครกลัวว่าจะหลงระหว่างของเหลวกับวัตถุนะจ๊ะใครกลัวจะหลงลักษณะของเหลวกับวัตถุก็ห้อยวอแหวนห้อยลอลิงไว้นะคะลอลิงก็คือจับของเหลวหรือของไหลจากนะคะวอแหวนก็จะหมายถึงวัตถุอันนี้เป็นต้นคราวนี้เอาแปลกๆบ้างเช่นไอ้นี่หนักมากเช่นเป็นลูกเหล็กตามธรรมชาติลูกเหล็กมันจะทำไมเสมอลูกเหล็กมันจะทำไมลูกเหล็กมันก็จะหล่นครูบอกว่า
ครูเอามันไว้ปิ่มน้ำได้ ถ้าครูบอกครูเอามันไว้ปิ่มน้ำได้ก็แสดงว่าครูต้องทำไงลูกครูต้องผูกติดเชื้อ2 เคสนี้ต่างกันยังไงไอ้นี่ทิศทีลงข้างล่างก็ต้องดึงวัตถุเชือกอยู่ล่างไงตัวนี้เชือกอยู่บนแสดงว่าทีจะไปทางไหนขึ้นข้างบนในกฎของนิวตันเราเรียนสมบัติของทีกันมาแล้วจ้ะทีเป็นแบบนี้เหมือนเดิมอะไรขึ้นข้างบน FB อะไรลงข้างล่าง M ของวัตถุคูณ G ถ้าสมมุติบอกว่ามันนิ่งอยู่ A เป็น0ตั้งสมดุล F บนต้องเท่ากับ F ล่างนะคะ F บนต้องเท่ากับ F ล่างเพราะฉะนั้น F บนมีอะไร FB บวกกับใครบวก T ข้างล่างมี M ของวัตถุถูกปะคูณกับ G ไอ้นี่ตก G ตัวนึงเป็นต้นมีอะไรอีกที่เราใช้ได้นอกจากในเคสของไหลพวกนี้แล้วมีอะไรอีกที่ลองใช้ได้ก็จะมีอีกลูกก็คือในกรณีที่มันเป็นบอลลูนถูกไหมเรามายกตัวอย่างในกรณีที่เขียนภาพของบอลลูนกันครูบอกว่าคุณมีบอลลูนแบบนี้ตามธรรมชาตินะคะมันต้องมีอะไรของมันอยู่แล้วลูกแรงพยุงคือ FB แล้วข้างในเนี่ยมีอากาศก็มีมวลถูกปะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอะไรลูกมี M อากาศข้างในคูณกับ G แล้วก็จะต้องมีแรงตึงเชือกอยู่ด้านล่างต้องดึงลูกโป่งที่เป็นไงลงข้างล่างถ้าบอกว่าข้อนี้เป็นเหมือนเดิมคือมันลอยนิ่งถ้านิ่งคือ A เป็น0ตั้งได้เลย F บนต้องเท่ากับ F ล่างโอเคปะ F บนต้องเท่ากับ F ล่างข้อนี้ข้างบนมีอะไรบ้างมี FB ข้างล่างเป็น mg บวกกับ t บวกกับ t โอเคปะอันนี้คือบอลลูนที่ผูกติดเชือกเป็นต้นมีอะไรอีกมีอีกนะคะมีอะไรได้อีกนะคะฝากโจทย์ก่อนนะคะจำตรงนี้ไว้นะให้จดตรงนี้ก่อนเลยนะขอต่อเนื่องอีก1 ตัวคือบอลลูนเหมือนกันแต่เป็นบอลลูนที่มันเขาเรียกว่าอะไรลูกยกภาชนะได้โทษทียกสัมภาระได้โดยสัมภาระตรงนี้ก็จะมีน้ำหนักเป็นอะไร M สัมภาระถูกปะหรือจะใช้เป็นเวทที่ยกได้ถูกไหมโดยตามธรรมชาติตัวเองลอยอยู่ในของไหลไงตัวเองก็ต้องมี FB ถูกปะตัวเองต้องมี FB เสร็จแล้วยังไงต่อลูกอากาศข้างในก็ต้องมีมวลถูกปะก็จะกลายเป็น M อากาศข้างในคูณกับ G ข้อนี้ก็จะคล้ายกับตัวเมื่อกี้แหละแค่ลูกเปลี่ยนเอา T เป็นดับเบิล U โอเคเปล่าอันนี้คือการนำแรงลอยตัวหรือแรงพยุงนะคะเอามาเมิร์จไว้กับกฎของนิวตันโอเคนะอยากให้กลับไปฟังอีก1 รอบนะอย่าเพิ่งไปไหนไม่ต้องรีบนะคะเราไม่ได้จำกัดเวลาเนาะอยากให้ลูกกลับไปฟังอีก1 รอบพอฟังอีก1 รอบเสร็จปั๊บค่อยๆจดตามฟังอันนึงจดตามโอเคนะฟังอีกอันนึงจดตามฟังอีกอันนึงจดตามฟังอีกอันนึงจดตามนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวไปต่อแรงอีก1 ตัวก็คือไม่1 ตัวสิแรงอีก2 ตัวนะจ๊ะจดให้เรียบร้อยแล้วมาต่อตรงนี้กับครูจะลบกระดานแล้วนะคะแรงอีก2 ตัวที่จะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องบทนี้ก็คือในเรื่องของแรงตึงผิวกับแรงเนิร์ดไม่รู้จักเลยก็ไม่ได้ข้อสอบชอบออกนะคะแต่เวลาเราเรียนที่โรงเรียนคุณครูเขาก็จะไม่ได้เน้นให้เราสักเท่าไหร่ถูกไหมแต่ปรากฏว่าบางโรงเรียนเขาก็เน้นนะถ้าคุณครูเน้นข้อสอบเนี่ยจะต้องเน้นอันนี้ให้อยู่แล้วเพราะว่าแรงตึงผิวคืออะไรเคยเอาหลอดนะเอาหลอดมาแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำแกจะเห็นว่าจากผิวน้ำมันเป็นแบบนี้มันก็จะยกตัวตามหลอดขึ้นมานะคะมันยกตัวตามหลอดขึ้นมาได้เพราะมีแรงที่เรียกว่าแรงตึงผิวแรงตึงผิวทำให้เกิดอะไรอีกเคยอาบน้ำถูสบู่ไหมฟิลลิ่งเซ็กซี่ไม่เกี่ยวใช่ไหมอ่ะแกเห็นฟองอะไรก็ตามที่มีฟองแกมันขึ้นเป็นรูปฟองได้เพราะแรงตึงผิวมันมีถูกปะมันแรงตึงผิวมีแล้วข้อคนรู้ยิ่งฟองใหญ่แรงตึงผิวยิ่งมากโอเคบ้างแรงตึงผิวมันมากไงมันก็เลยอยู่ได้เคยเล่นนี่ปะที่เอาสไลด์หรือสบู่นะคะมาคล้องผ่านแหวนไปเลยก็ตามแล้วก็เป่าถูกปะไอ้พวกนี้เพิ่มอะไรลูกเพิ่มแรงตึงผิวการซักผ้าทำไมต้องให้มีฟองเพราะฟองตัวนี้เพิ่มแรงตึงผิวไงไอ้แรงตึงผิวพวกนี้แหละจะทำหน้าที่ไปดึงเอาสิ่งสกปรกออกจากเสื้อผ้าโอเคป่ะนี่แรงตึงผิวอะไรก็ตามที่ขึ้นฟองขึ้นรูปได้นะคะจะมีสิ่งนี้ที่เรียกว่าแรงตึงผิว
โอเคไหมหรือบางทีเนี่ยเราเอาแผ่นห่วงอะไรก็ตามนะคะไปจุ่มลงในน้ำแล้วทำการดึงแล้วจะค้นพบว่าเฮ้ยมันมีแรงต้านเล็กๆซ่อนอยู่โอเคเปล่าไอ้แรงต้านเล็กๆนั้นอะที่หน่วงมือเราให้นึดน่ะไอ้นั่นคือแรงตึงผิวโอเคไหมลูกซึ่งแรงตึงผิวสัญลักษณ์จะใช้เป็น F แกมมามีค่าเท่ากับแกมมาคูณ F เป็นแรงหน่วยเป็นอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละนิวตันไอ้ตัวนี้ก็เอาไปใส่กับกฎของนิวตันได้อีกนะจ๊ะแกมมาตรงนี้เขาจะเรียกว่าค่าของความตึงผิวส่วน L ตรงนี้ก็คืออะไรลูกแนวความยาวนะของแนวสัมผัสของเหล็กเพราะฉะนั้นข้อควรรู้คืออะไรถ้าแกเอาแผ่นทึบจัตุรัสไปวาง A ทุกด้านแบบนี้ L เป็นเท่าไหร่ L จะกลายเป็น 4A โอเคไหมลูกมันจะมีแนวที่ไปสัมพันธ์ของเหลวคือด้านนอกทั้งหมดแต่สมมุติถ้าบอกว่าแกเอาสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแต่เป็นเส้นลวด A นั่นหมายความว่าความยาวหรือแนวที่ไปสัมผัสของเหลวจะกลายเป็นเท่าไหร่ข้อนี้จะกลายเป็น L มีค่าเท่ากับ2คูณกับ 4A เพราะอะไรลูกมันต้องมีทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในทันนะเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเคยออกข้อสอบวิชาสามัญปีล่าสุดแกวิเคราะห์ฟองสบู่แรงตึงผิวของฟองสบู่ถ้าฉันเอาแรงตึงผิวมาแล้วสมมติว่าฉันมีเวทมนต์พิเศษฉันผ่าการปึ๊บฉันถามว่าแรงตึงผิวที่จะสัมผัสได้บริเวณนี้จะมีระยะ L เป็นยังไงลูกไอ้นี่ฟองสบู่นะถ้าเราตัดที่กึ่งกลางใดๆหมายความว่าไงลูกฟองสบู่เนี่ยจะมี L เป็นเท่าไหร่เอาเส้นรอบวงก่อนก็จะกลายเป็น2 พาย R เมื่อ R คือรัศมีแต่ปรากฏว่ามีทั้งด้านนอกและด้านในก็จะต้องคูณ2เพราะฉะนั้นสรุปสิแรงตึงผิวหารจากอะไร F แกมมาเท่ากับแกมมาคูณ L คือแนวสัมผัสระวังแนวสัมผัสให้ดีนะคะว่ามันเป็นรูปร่างอะไรถ้ามันเป็นแผ่นแก้วทึบๆก็เอาแค่ข้างนอกมาคิดฝั่งเดียวแต่ถ้าอะไรอยู่ในรูปลักษณะของห่วงโอเคปะหรือเส้นลวดนะคะหรือเจ้าฟองสบู่ที่ผิวสัมผัสมีทั้งนอกและในอย่าลืมคูณ2นี่ตัวแรกแรงตึงผิวตัวที่2แรงที่เรียกว่าแรงหนืดปรากฏว่าแรงหนืดเนี่ยเคยดูหนังฝรั่งไหมจินตนาการตามนิดนึงเวลาพระเอกมันกระโดดลงมาจากที่สูงแกพระเอกจะลงมาด้วยอะไรก่อนความหน่วงถูกปะแล้วสักพักพระเอกก็จะสลบไม่เกี่ยวกับของเรานะคะปรากฏว่าสิ่งที่อยากจะบอกคือพระเอกจะลงมาด้วยความหน่วงพักหนึ่งแล้วพระเอกก็จะลอยลงด้วยความเร็วของที่โอเคปะฟังดีๆนะมันจะลงมาแล้วก็หน่วงก็คือความเร็วมันลดลงแล้วก็กลายเป็นความเร็วคงที่มันจะเป็นแบบนี้ลูกจุดที่มันลงมาแล้วมันจะเกิดอะไรลูก v ลดลงก็คือหน่วงนะคะพอเลยหน่วงไปแล้วเกิดอะไรขึ้นพอเลยหน่วงไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงที่มันเคลื่อนที่โดยค่าของต่อมาตรงนี้ด้วย v คงที่มัน v คงที่ได้เพราะมันมี f ที่เรียกว่า f1 ค่ะก็จะถือว่าแรงลอยตัวน้อยมากไม่คิดก็จะถือว่าเป็น f1 นะคะ f1 ตรงนี้จะหาได้จากอะไร f นิวโอเคปะแรงหนืดเวลาแกเดินในโคลนแกเดินในน้ำทะเลแกก็จะรู้สึกหนืดไม่เท่ากันหรอกเพราะอะไรลูก f นิวตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่6 พายสัมประสิทธิ์ของการหนืดคูณกับ v คูณกับ r เมื่อ v ตรงนี้คือ v ที่มันคงที่ r ตรงนี้จะหมายถึงรัศมีแรงหนืดในระดับมัธยมปลายศึกษาเฉพาะในกรณีที่มันเป็นทรงกลมเท่านั้นและข้อควรรู้ทรงกลมจะมีค่าของปริมาตรเป็น4/3 พาย r กำลัง3นะจ๊ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเหลวหรือของไหลมีแรงเฉพาะของมัน3ตัวนะจ๊ะ1แรงลอยตัว2แรงตึงผิวได้ช้า3ก็คือแรงหนึ่งโอเคไหมโลกอันนี้เป็นส่วนที่9ส่วนสุดท้ายก็คืออัตราการไหลนะคะฝากโจทย์ส่วนที่9ให้เรียบร้อยฟังนี่ค่ะใครทานฟังครูไม่ทานให้กลับไปฟังอีก1 รอบอยากจะให้เธอเคลียร์ไปนะจ๊ะเป็นประเด็นนะ
เพราะฉะนั้นโจทย์1 2 3ลบแล้วนะตัวสุดท้ายอัตราการไหลอัตราการไหลคืออะไรอัตราการไหลคือการวัดว่าของไหลเช่นน้ำหรืออากาศนะคะจะไหลไปเป็นอัตราเท่าใดเป็นสูตรยอดนิยมที่จะออกข้อสอบเสมอนะคะอัตราการไหลคือยังไงลูกครูมีสายยางใหญ่อีกฝั่งนึงเป็นสายยางเล็กนะคะฝั่งใหญ่ครูมีพื้นที่หน้าตัด A ฝั่งเล็กครูมีพื้นที่หน้าตัดเป็น A เล็กตอนผ่านไอ้เจ้าตัวนี้มีความเร็วเป็น v 1โอเคไหมส่วนตรงนี้มีความเร็วเป็น v 2มีความเร็วเป็น v 2ข้อควรรู้คืออะไรข้อควรรู้คือมันจะมีสิ่งหนึ่งเรียกว่าอัตราการไหลต่อครูก่อนนะด้วยคำถามนี้เวลาแกฉีดน้ำรดต้นไม้หรือล้างรถถ้าแกอยากให้มันออกเร็วๆแกทำยังไงกับปลายสายต้องบีบการบีบเนี่ยเป็นการลดพื้นที่หน้าตัดนั่นหมายความว่าไงถ้าแกลด A แกจะเพิ่มความเร็วลดพื้นที่เพิ่มความเร็วเพิ่มพื้นที่ลดความเร็วเอาใหม่นะในความหมายลด A จะเพิ่มอะไรลูกเพิ่ม V เพราะฉะนั้นถ้าแกเพิ่ม A แกจะต้องลด V ความหมายคืออะไรลูก V แปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัด V ในที่นี้คือ velocity หรือค่าของความเร็วของไหลที่ไหลหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีสิ่งที่ครูพยายามบอกคืออัตราการไหลหรือ R จะต้องมีค่าคงที่มีค่าคงที่นั่นหมายความว่าถ้าแกเทียบทีละอันมันจะกลายเป็นว่า v 1 a 1จะต้องเท่ากับ v 2 a 2หรือแกจะมีความฟิตวาดรูปเพิ่มตรงนี้เป็นพื้นที่หน้าตัดที่3มี v เป็น v 3หรือจะทอยให้เล็กกว่านี้นะคะจะทอนให้เล็กกว่านี้ค่าอัตราการไหลทุกที่ก็ต้องเท่ากันโอเคนะค่าอัตราการไหลของทุกที่ก็ต้องเท่ากันคราวนี้ความน่าสนใจอีกหนึ่งอย่างของเรื่องนี้นอกจากข้างบนแล้วใช่ไหมนอกจากข้างบนถ้าเรามาดูในเรื่องของไหลที่ลงในแนวไหลลงในแนวดิ่งไหลลงในแนวดิ่งนะสมมุติแกมีหลอดแบบนี้แล้วมีรูข้างล่างให้มันออกนะคะมันจะเหมือนกับอะไรลูกมันจะเหมือนกับแกปล่อยให้น้ำเป็นก้อนๆแบบนี้เคลื่อนที่ลงมาได้เลยจ้ะฟังดีๆนะถ้าแกปล่อยให้น้ำไหลอิสระลงมาข้างล่างมันจะลงมาถึงตรงเนี้ยนะคะข้างล่างตรงนี้ในระดับความเดียวกันเหมือนแกปล่อยมวลทำไมลูกให้เคลื่อนที่ตกอิสระโดยตกอิสระคือมี A เป็นหมวด G แกสามารถคิดอัตราการไหลของน้ำมวลเล็กๆตรงนี้ที่ไหลลงมาถึงข้างล่างอยู่ข้างบนเป็น U เนี่ยนะคะไหลลงไปเองปกติข้างบนเป็น U ข้างล่างเป็น V ตรงนี้นะคะแกสามารถหา V ตรงนี้ได้จากอะไรได้เลยลูก4สูตรนะคะ4สูตรโดยมีค่าของ A เป็น G เช่นฉันเอาหลอดมา1อันแล้วฉันก็น้ำกรอกลงข้างบนบนข้างล่างไว้ก่อนกรอกข้างบนเสร็จปั๊บเอามือออกปึ้งน้ำข้างบนก็จะไหลลงมาในหลอดไม่คิดแรงเต็มผิวไม่คิด everything จริงกับเบลนะน้ำข้างบนเนี่ยที่ใส่ไว้ในหลอดสูงอย่างนี้หลอดเป็นแบบนี้นะหลอดเป็นแบบนี้นะคะเสร็จปั๊บครูบอกว่าสีเขียวตรงนี้คือน้ำแต่แรกวางมืออุดไปก่อนแล้วครูก็เอามือออกปึ้งเขาบอกว่าไอ้น้ำเขียวๆตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่ลงมาข้างล่างฟึ๊บเป็นไปตาม4สูตรพื้นฐานเหมือนกับการตกอย่างอิสระในแนวดิ่งได้แล้วนะคะถ้าสมมติตรงนี้มันเป็น h เราก็คำนวณได้แล้วว่า v ตรงนี้เป็นอะไรโอเคนะอัตราการไหลคงตัวนะจ๊ะ r ต้องเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้น a 1นะคะv 1 a 1ต้องมีค่าเท่ากับ v 2 a 2โดย v คือความเร็ว a คือพื้นที่หน้าตัดนี่คือการไหลแล้วถ้าเป็นการไหลของเหลวนะคะอย่างอิสระในแนวดิ่งของเหลวมีมวลชัดเจนเนาะก็จะเหมือนกับการตกอิสระของวัตถุใดๆโอเคปะเอาไปใช้เป็นนะคะการพิจารณาใน4สูตรพื้นฐานตั้งแล้วทันไหมไม่ทันฟังอีก1รอบไม่ทันฟังอีก1รอบนะจ๊ะโจทย์ให้เรียบร้อยเราจะทำโจทย์กันห้ามแอบมาฟังโจทย์ก่อนที่จะจด everything จริงกับเบลให้เสร็จเน้นว่าให้ฟังอีก1รอบถ้าใครยังไม่เคลียร์หรือไม่เข้าใจ
ค่อยๆทำความเข้าใจตามครูอยากให้เราเข้าใจทฤษฎีในระดับหนึ่งแล้วค่อยนะคะมาทำโจทย์ด้วยกันโอเคนะลูกฝากทำไปนะคะกลับไปดูข้างบนกลับไปดูก่อนหน้านี้ให้เรียบร้อยจบทุกอย่างให้เคลียร์แล้วเดี๋ยวเริ่มทำโจทย์กันจ้ะ